ณตอนนั้นคือสิ่งที่ปันให้คือก้อนเล็กนิดเดียวแต่มันมีผลกับตัวเราไปหมดเลยตี 3ตี 4ออกกอง6 โมงอะไรคือเขาไปเที่ยวเขาว่างเขาเป็นวันพักผ่อนเขาแต่เรามีงานแต่เราไปรอรับพื้นฐานคือตอนนั้นคือหวังดีแต่เราแบบเราผิดเองที่เราแบบคนเรามันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองบางอย่างหลังจากนั้นกว่าที่เราจะตัดสินใจคบใครคนหนึ่งมันยากขึ้นไหมก็เลยใช่ยากขึ้นเลยคุยเยอะไม่อยากเริ่มต้นใหม่กี่ปีมีแฟนอีกทีนึงนะวัน3 ปีก็ผมจบจากเซ็นทะเบียนใช่ป่ะช่วงนี้ผมมีแฟนคนแรกคือเขาสูงส่งมากเราตัวก็เตี้ยยืนก็หน้าสุดต่ำต้อยต่อมาคือมันเป็นช่วงแห่งการแบบเป็นวัยรุ่นแหละโฟกัสมันเปลี่ยนเราติดเพื่อนมากการอยากมีตัวตนจากเพื่อนไม่ใช่รู้สึกว่าการมีแฟนแล้วคือความสุขของเราต่อไปบอกเลิกเขาไปวันนึงแล้วเขาบอกว่าเลิกก็เลิกถึงจุดแล้วช็อตเหรอช็อตวางนั่นคือเลิกถ้าถามก็รู้สึกว่าเขาให้เราน้อยกว่าแฟนคนแรกบรรทัดฐานเราสูงใช่ผมเลยเริ่มต้นจากที่เหมือนเป็นคนที่รับความรักแบบมาตรฐานสูงก็เลยคาดหวังเยอะด้วยแหละนี่มหาลัยเข้ามหาลัยจนถึง21คือไม่มีช่วงปลายใช่ไหม18 ถึง 21ใช่อันนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งก็จริงๆมหาลัยเนี่ยเปลี่ยนหลายอย่างของชีวิตเลยนะคือเข้ามหาลัยเราก็เริ่มเข้าวงการเริ่มมีฮอร์โมนเรื่องงานก็ตามที่ทุกคนรู้จักแบบเริ่มทำงานวงการจากวันนั้นเป็นต้นมาแล้วก็ได้คบกับปันตอนนั้นอายุเท่าไหร่อันนั้น18 19อันเนี้ยจีบกันยังไงวะเคยเล่าไหมกูว่าไม่น่าเคยเล่าก็สนิทกันตอนก็อยู่ในกองในฮอร์โมนแล้วมึงเนียนยังไงก็เนียนสนิทกันแล้วก็แค่มองเขาไม่ต้องทำอะไรเลยแค่มองแล้วเรามีความสุขแล้วแบบนั่งอยู่กองสมมติเบรกแค่เห็นมันเปิดประตูเข้ามาในห้องเวิร์กช็อปมันฟูแล้วใจมันแบบแอคเลยไหมหน้าแอคเข้าฟอร์มเลยไหมก็เขาเรียกกันผมแบบนกกระจอกเทศแต่วันนั้นนะคือเข้ามาแล้วแบบไอพีททำเป็นเหมือนแบบไม่สนใจแต่จริงๆคือแบบก็คือดึงดูดความสนใจเขาอยู่ใช่ทำเป็นเล่นใหญ่เขาเลยเรียกผมนกกระจอกเทศเหมือนแบบเล่นใหญ่ทุกอย่างโดนแซวเรื่องนี้ด้วยโดนเขาไม่รู้หรอกว่าเหตุผลจริงๆคือว่าจริงๆคือแบบก็อยากให้สนใจโชว์ยิงด้วยไม่รู้อะไรของมันแบบตอนนั้นมันไปเองอัตโนมัติไปเองแล้วก็ดีคือช่วงนั้นนะคือเราเรียนรู้ว่าอันนี้เป็นแฟนที่จริงจังในระดับที่จริงจังขึ้นมาอีกกว่าตอนเด็กแล้วสิ่งที่เราเรียนรู้คือจริงๆแล้วแบบการให้หรือรับมากมายเยอะไม่สำคัญเลยคือปันแค่แบบพักกลางวันเขาแค่ซื้อบราวนี่ชิ้นเล็กมากจากในโรงอาหารโรงเรียนเป็นเค้กแล้วเก็บมาจนถึงเย็นแล้วเอามาให้เราตอนเวิร์กช็อปแค่นั้นเลยแต่แม่งยิ่งใหญ่มาก appreciate ด้วยนี่คือเค้กวันเกิดปันให้ได้แค่นั้นแต่ว่ามีคนให้เค้กเป็นปอนด์เป็นอะไรแต่ว่าก็ขอบคุณนะที่เขาทำให้แต่ว่าณตอนนั้นคือสิ่งที่ปันให้คือก้อนเล็กนิดเดียวแต่มันมีผลกับตัวเราไปหมดเลยความสุขมันล้นมากแล้วแบบใจเราเต้นมากแล้วแบบโอ้โหเรามองไม่กล้ากินเค้กชิ้นนั้นมันคือเค้กวันเกิดที่สำคัญที่สุดในปีนั้นด้วยความที่จุดเริ่มต้นมันเป็นอย่างเนี้ยอันนี้มานั่งวิเคราะห์ด้วยเองเหมือนกันนะคือสิ่งที่เขาทำให้มันเล็กน้อยมากไม่มีผลกับเรามันเลยเป็นอย่างเงี้ยในทุกๆเรื่องเลยปันทำอะไรมันก็จะมีผลกับเราแบบเยอะมากกลับดึกชั่วโมงนึงทำไมมีผลกับเราขนาดนี้แบบทำอะไรอยู่ไหนคือด้วยความที่นี่มันคือจริงจังที่สุดตั้งแต่เคยเกิดขึ้นมาความกังวลก็เยอะเท่าความรักความสุขใช่มันไม่พอดีพี่มันรุนแรงมากคือมันแบบปันร้อนในกองถ่ายเชื่อปันร้อนเว้ยงี้เลยเหรอมันร้อนอยู่ต้องเข้าไปทำอะไรสักอย่างให้เขาดีขึ้นนึกออกมาแบบทุกอย่างมันจะแบบมีผลแบบยิ่งใหญ่ไปหมดสมมติว่าต้องท่องบทแต่ทะเลาะกับปันไม่ได้เลยไม่มีสมาธิทำอะไรเลยพีคสุดนี่กำลังนึกเหตุการณ์ที่ไปฮอร์โมนนี่แหละมันจะมีรถไฟสายโรแมนติกทะเลาะกันก่อนรถไฟเทียบท่าสายโรแมนติกนะพอเทียบปุ๊บทั้งสายไม่ได้ดูวิวเลยพอทะเลาะกันหนักมากรุนแรงมากแล้วจนทะเลาะกันจนดีกันตอนที่ถึงอีกฝั่งนึงแล้วผ่านไปประมาณชั่วโมง
รถไฟสายโรแมนติกที่ผู้ใหญ่ก็น่ารักมากมาช่วยกันปลอบหรือฟัง สร้างชื่อเสียงดิ ดังเลย ไม่ได้ดูวิวเลยกลายเป็นว่ากูทะเลาะกันจนเสร็จเลย ก็คือน่าจะโดนเพื่อนอำมาจนทุกวันนี้ จำทุกคนจำแม่นหมดไอ้รถไฟสายโรแมนติกที่ไม่โรแมนติก พูดถึงเรื่องการทะเลาะนี่น่าจะเป็นการทะเลาะในความสัมพันธ์ที่ดูเป็นการทะเลาะจริงๆที่สุดปะก่อนหน้านี้คือที่มีแฟนมามันดูจะไม่ค่อยแบบ มันก็ต้องมีทะเลาะกันแหละแต่ ใช่แต่ไม่จริงจังเท่านี้ มีการแบบคุยกันถึงแบบเหตุผลเหตุและผลของชีวิตอะไรเงี้ย เพราะว่าเราเริ่มโตแล้วปะเรา18 19 20อย่างเงี้ยมันเริ่ม มีเหตุผลแล้วเราทำงานแต่เด็กไงเรารู้สึกว่าเราทำงานมา18จนแบบประมาณแบบ21 22ประมาณเนี้ยพี่มันมีความแบบผมว่าผมอะผิดเรื่องนี้นะตรงที่ว่าเขาทำน้อยแล้วไม่มีผลกับเราเยอะ เราเป็นห่วงเขามากจนที่เราไม่อยากให้เขาไปทำในสิ่งใดๆเลยอะที่เรารู้ว่าวัยรุ่นเรายังทำเลยวัยรุ่นเราทำเลยแต่ว่า เรารู้สึกว่ามันไม่ดี เราเสือกว่า ไม่ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตนี้ ไม่ปล่อยให้เขาไอ้นี่ ใช้ อ๋อเนาะ ใช้ชีวิต เพราะว่ามัน เลย มันเด็กกว่า เด็กกว่า4 ปี อ่า เราไม่ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตเลยเขาไม่มีสิทธิ์รู้เองว่าอันไหนดีอันไหนสนุกกับตัวเขาอันไหนไม่ดีกับตัวเขา จนที่มันเขาอึดอัดอยู่แล้วเขาอึดอัดเขาโดนตีกรอบอ่ะคนมัน แล้วเขาดูเป็นคนแบบว่าไม่ชอบ จะไม่อยู่ในกรอบด้วยแล้วแบบเราไปตีกรอบเขาแล้วเป็นกรอบที่เล็กมาก แล้ววันไหนปันออกจากกรอบไปแล้วมันกลับมาในกรอบอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกเราก็รุนแรงเราก็อยากให้มันเป็นแบบนี้ แต่เราอ่ะก็แบบหวังดีอ่ะพื้นฐานคือตอนนั้นคือหวังดีแต่เราแบบเราผิดเองที่เราแบบคนเรามันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองบางอย่างเราไม่ได้เป็นเจ้าชีวิตเขาอ่ะเขาก็สามารถใช้ชีวิตในแบบของเขาได้เขาไปเที่ยวต้องขอมึงไหม ไปรอรับงานรุ่งขึ้นเช้าก็ไปรออะไรเงี้ยหรือหลังๆก็กลายเป็นแบบเที่ยวแข่ง อ๋อเที่ยวคือ BS มีแบบเที่ยวเหมือนกันทำไมก็ไม่รู้ไม่เหนื่อยมาก ไม่ไหวมีภาพชัดๆไหมที่แบบเหตุการณ์นี้รู้สึกว่าพอตอนมานั่งนึกตอนนี้แล้วกูทำแบบนั้นกับเขาทำไมวะเหนื่อยก็แบบออกกองเช้าแต่ไปรอรับตี 3 ตี 4ออกกอง6 โมงอะไรคือเขาไปเที่ยวเขาว่างเขาเป็นวันพักผ่อนเขาแต่เรามีงานแต่เราไปรอรับแล้วก็เราก็ไม่พักผ่อนไม่พอไปทำงานใช่ก็มีผลกับงานอะไรเงี้ยด้วยก็คือนี่คือเมนปัญหาทั้งหมดส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเรื่องนี้ก็คือความรักมากไปใช่แต่วันนี้ก็คุยกับมันปกติเลยแล้วแบบตอนมันเนี่ยเราเรียนรู้อะไรเยอะมากจริงแบบขอบคุณนะคือต่างคนต่างขอบคุณกันเท่ากับว่าตอนนี้ก็ผ่านอะไรมาประมาณนึงแล้วก็อายุ21มองความรักยังไงหลังจากปันอ่ะรวมแล้วผมจำอายุไม่ได้แต่ว่าหลังปันอ่ะประมาณ24-25เป็นช่วงสเตจที่เราเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอาจจะเร็วไปหน่อยแต่ว่าเราทำงานมาได้เด็กเราเริ่มแบบมีความพร้อมหลายอย่าง25เราเริ่มวางแผนถึงอนาคตแล้วเพราะเราเป็นคนแบบอยากมีครอบครัวเร็วเป็นปกติความรักที่คิดในหัวคือต่างกับตอน14 15 16อะไรอย่างงี้มั้ยต่างเลยแค่ตอนปันก็ต่างแล้วนะที่บอกว่าความสัมพันธ์กับปันมันไม่เหมือนตอนเด็กอยู่แล้วมันเป็นความจริงจังขึ้นมาในระดับนึงแต่ว่าหลังจากโตขึ้นมามันก็เป็นอีกแบบนึงที่อันนี้เป็นเริ่มการมองไปถึงอนาคตแล้วการคบกันไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องเฉพาะตรงหน้าเรามองไปถึงว่าเราอยู่ด้วยกันแบบนี้แล้วในระยะยาวจะเป็นยังไงเราคนนี้ภาพใหญ่จะเป็นยังไงแล้วถ้าเขาเป็นอย่างนี้ตอนอีก4 ปี 5 ปีจะมองว่าระยะยาวมากขึ้นเพราะเราจะไม่ได้คบกับใครเพื่อจบสั้นๆแหละเราจะมองว่าจะไปยาวคือไม่ใช่เดทแบบเดทเพื่อความสุขแบบไปกินข้าวดูหนังใช่ไม่มีละไม่อยากเริ่มต้นใหม่กี่ปีมีแฟนอีกทีนึงแล้วปัน3 ปีมั้ง3 ปีตอนนั้นก็มีคนคุยนะแต่ว่าแบบแต่ว่าเลือกเยอะขึ้นไหมหลังจากนั้นหลังจากที่แบบเรารู้จักความสัมพันธ์ที่แบบความสัมพันธ์มันมีข้อดีข้อเสียอย่างนี้ความผิดพลาดในความสัมพันธ์มันคืออย่างนี้หลังจากนั้นกว่าที่เราจะตัดสินใจคบใครคนหนึ่งมันยากขึ้นไหมก็เลยใช่ยากขึ้นเลยคุยเยอะไม่ได้ใช้คำผิดคุยแต่ไม่ได้คบเยอะเลยมีแต่คนแบบเป็นเลเวลคนคุยประมาณหนึ่งเรารู้มาแล้วไงว่าแบบเรามีแบบบทเรียนของเรามีประสบการณ์ของเราแล้วเราก็มองไกลขึ้นมันเลยมีเหตุผลหลายอย่างที่ช่วยตัดสินว่ากว่าจะคบใครคนหนึ่งก็ค่อนข้างยากเจอรูปแบบไหนมาบ้างช่วงคนคุยหลายแบบเลยแบบเขาไม่ได้ผิดหรอกมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่มีแบบไหนที่ไลฟ์สไตล์ไม่ใช่แนวทางที่เราเจอสาวเที่ยวมาไหมมีหลายสไตล์แต่เราหาแม่บ้านเราหาแม่คือตอนนี้คือภาพสเปคชัดเจนแล้วว่าหม่าแหละถ้าว่ากันอย่างนั้นนะคือหม่า
ประมาณนั้น คือจัดการชีวิต ช่วยชีวิตเราได้ด้วย ที่เป็นไว้ก็หลากหลายจนนั่นแหละจนจะบอกว่าโตขึ้นมาปัจจุบันเนี่ยคือ28เนี่ยตีซะว่า28 29เนี่ยมันมองความรักเป็นเหมือนแบบเราเรียนรู้ว่าตั้งแต่เด็กจนโตมันเนี่ยมันเป็นพลังสำคัญในทุกวัยเลยแต่ว่าเราแค่ไม่รู้ว่ามันคือความรักแหละความรักที่เราสู้เพื่อคนที่เรารักหรือคนที่รักเราเขาคาดหวังในตัวเรา หรือบางทีเราทะเลาะกับแฟนอารมณ์ไม่ดีเราก็ไม่อยากทำงานมันคือความรักที่มันไม่ดีเมื่อความรักมันดีเราจะมีพลังในการใช้ชีวิตเยอะมากจนทุกวันนี้ผมก็มองว่ามันเป็นพาร์ทสำคัญของชีวิตมากคนที่จะอยู่กับเราเนี่ยมันก็ต้องเป็นคนที่เรามองไกลแล้วอ่ะมันจะไปด้วยกันได้ใจเย็นขึ้นใช้เหตุผลมากขึ้นเอาประสบการณ์ทุกอย่างที่เป็นบทเรียนที่มันไม่ดีอ่ะที่เราแก้ไขมาแล้วอ่ะจะไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำรอยเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มันเกิดซ้ำอีกมันก็คือคนที่ไม่เรียนรู้อะไรเลยนี่หว่าจากบทเรียนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นปัญหาเดิมๆที่แบบเคยใช้อารมณ์เคยแก้ปัญหาผิดวิธีก็จะไม่เกิดขึ้นอีก ทะเลาะน้อยไหม น้อยไหมก็ไม่น้อยแต่ว่าผมว่ามันเป็นสิ่งที่ความพยายามมากขึ้นดีกว่าใจเย็นกับมันมากขึ้นให้เวลามากขึ้นแต่ว่าบางทีมันต้องให้คำตอบมันต้องห้ามหลอกตัวเองคือบางทีคนเราเขาไม่ได้ไม่ดีเราไม่ได้ไม่ดีมันแค่อยู่ด้วยกันแล้วแบบมันไม่ได้อะแต่เราไม่มีเหตุผลที่จะเราสู้เพื่อมันก่อนแต่ถ้าสู้ถึงจุดหนึ่งแล้วมันไปต่อไม่ได้อะมันคือจุดที่คนสองคนต้องมานั่งคุยกันแล้วก็ยอมรับแล้วว่าเขามีคนที่มีความสุขกว่านี้ได้เราจะมีทางที่เรามีความสุขกว่านี้ได้บางทีมันไม่ต้องเป็นคนดีที่อะไรเลยแต่ว่าคนดีแม่งใช่ถูกต้องเลยไม่อยากให้เขาเรียกสำหรับเราคือมันคือต้องไม่ฝืนนะแล้วความต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้มันหายไปไหมช่วงที่โตมาแบบ28หายไปช่วงก่อนหน้านี้ถล่มไประดับหนึ่งนะจนทุกวันเนี้ยมีช่วง26 27อ่ะเป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งช่วงมาด้วยอะไรหลายๆอย่างมันแบบมันเปลี่ยนแกนความคิดเราออกมาจนทุกวันนี้คือไม่มีความคาดหวังเลยเธอไม่ต้องเป็นแบบนี้เธอไม่ต้องเป็นคนแบบนี้เธอไม่ต้องมีลักษณะท่าทางหรือว่าหน้าที่อะไรแบบนี้เธอแค่ใช่ก็คือจบนับความรู้สึกก่อนว่ามันใช่ไม่ใช่แล้วก็ถามว่าสิ่งที่เขาทำในแต่ละวันมีผลไหมมีแต่เราจะไม่เปลี่ยนเขานะเราดูคือเราเป็นผู้ดูมากกว่าเมื่อก่อนอ่ะชอบเป็นคนกระโดดเข้าไปแล้วถือจอยแล้วก็สั่งบังคับเขาทำให้เขาเป็นอย่างที่เราอยากได้ใช่แต่จริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องทำมันคือเราต้องเป็นผู้ดูแล้วดูว่าเขาเป็นยังไงแล้วคนนี้มันคือคนที่เราต้องการไหมสิ่งที่เราอยากให้เขาทำคือเขาดูเราแต่เขาอย่ามาบังคับเราดูกันไปดูกันมาก็คือถ้าชอบดูกันและกันแล้วมันโอเคมันก็จะพอดีเมื่อก่อนจะเป็นคนว่าทำไมเธอไม่ทำแบบที่เราทำแบบที่เราทำมันก็ดีแล้วนี่มันดีไงหาเหตุผลที่มันไม่ดีมาสิแต่ทุกวันนี้คือเรากลับที่ว่าคำถามของเราคือทำไมเขาถึงทำแบบนั้นทำไมเราถึงทำแบบนั้นทำไมเขาถึงทำแบบนั้นแต่ไม่ใช่ทำไมเธอไม่ทำแบบที่เราทำเปลี่ยนหมดเลยแบบทุกวันนี้คือเปลี่ยนหมดเลยแล้วก็มีความสุขขึ้นเรามีเวลาโฟกัสกับงานเราทำงานเราก็เต็มที่เวลาหลังจากนั้นพาร์ทนี้ก็เป็นส่วนเติมเต็มไม่ได้เป็นพาร์ทที่มันบั่นทอนเราเหนื่อยเราไปตรงนี้เราชาร์จแบตใช่ไม่ใช่เป็นการสูบแบตจนออกไปอีกอะไรคือเอาแบตไปใช้อีกแต่ไม่ได้บอกว่าที่ผ่านมาไม่ดีนะหมายถึงว่าการเรียนรู้มันคือความคิดของผมเองที่ทำให้ความรักมันเป็นพลังงานดูดออกไปเพราะเราไปมองมันผิดมุมซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะมีคนมาบอกเราให้เราต้องเป็นแบบนี้เราไม่เข้าใจตั้งแต่เด็กเราไม่เข้าใจเลยมันจะมีคนที่เขามีประสบการณ์หรือเขาตกผลึกได้ก่อนเขาจะคอยมาบอกว่าอย่าไปแบบนั้นสิเขาไม่เข้าใจโตวันนี้ก็เข้าใจทุกอย่างที่ผ่านมามันเหมือนแบบหนังสือที่เราอ่านมาแล้วอะแล้วที่ไม่เข้าใจแต่พอแบบมาปิ๊งปุ๊บอะที่ผ่านมาคือเก็ตหมดเลยเหมือนเราดูหนังซ้ำหนังเรื่องนี้เราเคยดูแล้วแต่เราโตขึ้นเราไปดูใหม่ใช่เราก็แบบมันได้อีกมุมมองนึงเหมือนหนังที่ดูแต่ละวัยแล้วมันเด็กๆดูแล้วไม่ชอบตอนนี้ชอบความเข้าใจโลกมันต่างกันความรักอันนี้พูดถึงความรักก็คือจริงๆถามว่าชีวิตเคยเสียใจเรื่องความรักเยอะไหมเยอะนะแต่ว่าแบบตอนเรื่องพอกบากับมาม่านี่คือแบบสุดเลยนะคือมันเบาไปเลยผมไม่รู้พูดยังไงคือที่ผ่านมาคือเรื่องเล็กไปเลยครับไอ้เชื่อที่กูเคยเฮิร์ตหรือว่ากูเคยเป็นบ้าอะไรมาจริงๆแม่งแบบเป็นเรื่องแค่นี้ถ้าเทียบกับสิ่งที่เสียไปสิ่งที่เราไม่มีความรู้สึกจุกอกแล้วเทียบกันคือกลายเป็นว่าผมมาแก่งขึ้นพอผ่านมาได้มันแก่งขึ้นกลายเป็นว่าหลังจากนี้ผมก็จะเป็นคนที่ทนทานความเสียใจได้เยอะขึ้นอีกถ้าสมมุติว่าความรักมันผิดหวังก็จะรับมือได้ดีขึ้นใช่
คิดมาก คิดคิด คิดมากไม่รู้ไม่ แสด ได้ งว่าความรักตอนนี้ดีมากก็เลยคิดนาน ก็ดีนะ ดีคือหมายถึงว่ามันแบบลงตัวแล้วก็ดี ทำไมมึงดูแบบวนๆแล้วดูกักๆมันไม่มีเวลามันจะดีได้ไง มึงก็ยุ่ง ใส่ใจมากกว่าผมว่าเขาเป็นคนใส่ใจแบบว่ามันยกตัวอย่างเช่นนะยกตัวอย่างง่ายๆแบบเขาจะพิมพ์มาทั้งหมดในสิ่งที่ผมต้องเตรียมวันรุ่งขึ้น เช่นสมมติว่าวันนี้ผมไปออกกอง YouTube ก็จะบอกกล้องแบตชาร์จแบตกล้องยาแก้แพ้กินตึ๊ดฝุ่น11 อย่างลิสต์มาเป็นแดด แล้วลืมไหม ลืม ไม่แต่ว่ามันแบบ แต่มันรู้สึกดี มันดีไงมันหมายถึงว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเขาเลยไม่ได้ภาระเลยอย่างเงี้ยจนบางทีแต่ผมก็เคยแบบคือรู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นห่วงเกินจนแบบบางทีเราพูดอะไรกลับไปแรงก็รู้สึกผิดเฮ้ยเชื่อมือดิแบบเราอันนี้มา10 ปีแล้วเรารู้สึกว่าไม่อยากเขาเป็นห่วงเกินรู้สึกว่าแบบดูเหมือนเราทำอะไรไม่เป็นประมาณนั้นมันเลยวิบได้วิบได้ใช่มันแบบขึ้นมาปื๊ดเดียวแต่พูดปุ๊บจ่อยเลยจ่อยผิดพลาดแล้วเจตนากูผิดแล้วไม่ใช่ละจริงๆกูไม่ได้โกรธอะไรด้วยใช่มันก็เลยพอดีแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาต่อไปแหละมันก็ตามวัยเขาก็ยังเรียนอยู่อะไรเงี้ยฝากถึงน้องๆที่กำลังอยู่ในวัยแบบว่าสมมุติว่าน้องๆบางคนกำลังเป็นมาร์ชช่วงม.5เชื่อว่าเส้นทางผมอะที่ฟังกันไปนะมันค่อนข้างโตตามเขาเรียกอะไรอะคอมมอนกันหลายคนเลยแบบวัยที่โตมาเพราะผมก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตตามวัยประมาณนึงใครอยู่ในผมช่วงไหนอันเนี้ยฟังไว้เป็นแบบเขาเรียกอะไรประสบการณ์แล้วกันอาจจะลองไปปรับใช้ได้หรือบางทีถ้าไม่เห็นด้วยก็ไม่ต้องไปใช้แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะประสบการณ์จากใครอะไม่เท่าเราแบบเรียนรู้มันด้วยตัวเองแน่นอนเพราะผมก็เป็นใครมาพูดกับผมก็ไม่ฟังจนทุกวันนี้เราเข้าใจมันก็แต่เมื่อเราได้เรียนรู้กันมาทั้งหมดด้วยตัวของเราเองนั่นแหละก็ขอให้ทุกคนโชคดีในความรักแล้วก็ขอให้เจอความรักดีๆส่วนผมเองก็ต้องเรียนรู้ต่อไปแล้วก็หวังว่ามันจะถึงเส้นชัยที่ผมหวังไว้เดี๋ยวไว้จะมาเล่าใหม่เมื่อมีอะไรอยากจะเป็นช่องนี้อยู่ตอนที่มึงอายุ37เดี๋ยวมาเล่าแต่ว่าอันนี้คือเล่าแบบไม่เคยเล่าที่ไหนเยอะขนาดนี้ละเอียดเท่านี้เลยหนุกดีแต่ดีใจที่ได้คุยแล้วก็ได้รีวิวคือตอนนี้คืออิ่มใช่แต่มีคนที่เรื่องนี้สนุกกับผมนะคือชีวิตพี่ปิ๊งเดี๋ยวไว้เขาพร้อมเปิดเผยมาอาจจะโดนแบบดังนะคลิปดังดราม่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ว่าจุดคลิปหน้าจ้ากินข้าวอร่อยทุกคน